เปิดต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยตำนานรักที่เขย่าขวัญผู้คนไปทั่วบางพระโขนงเป็นไง เหมือนไหม เอาจริงๆนี่คือส่วนที่ผมชอบที่สุดเลยนะของนางนาคเวอร์ชันนี้ซาวด์แทร็กนี่แหละทุกเพลงมันสื่ออารมณ์หมดเลยอะและส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเพราะมากไม่ว่าจะเพลงกล่อมเด็กกล่อมลูกเสียงทำเพลงเมื่อกี้ก็ทุกคนลองไปหาฟังกันได้สำหรับคลิปเปิดเดือนกุมภาพันธ์ผมจะพาทุกคนมาร่วมย้อนรอยตำนานแห่งบางพระโขนงไปกับนางนาคที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็น the best version of แม่นาคพระโขนงขอไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันเพราะยังไม่มีสปอนเซอร์ก็ถ้าช่องมีสปอนเซอร์เมื่อไหร่ก็อาจจะต้องเริ่มพูดพร่ำทำเพลงขึ้นนิดนึงแต่ตอนนี้ยังไงรอก่อนอื่นขอสกบเนื้อหาคลิปก่อนคลิปนี้ในแง่ของภาพยนตร์จะพูดถึงเฉพาะนางนาคเมื่อปี 2542 และผมจะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตำนานแม่นาคแห่งบางพระโขนงรวมไปถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์หลักฐานต่างๆทำไมเรื่องเล่าของแม่นาคถึงถูกพูดถึงและมีอิทธิพลต่อชีวิตผู้คนมานานเกือบ200 ปีขนาดนี้วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันก่อนอื่นช่องเรามีเมมเบอร์แล้วนะใครอยากสมัครเข้าหลักสูตรจิตวิญญาณศาสตร์บัณฑิตจิ้มสมัครได้เลยก็เบสิกที่จะได้ก็คืออีโมจิแล้วก็มีป้ายเนาะแล้วเมมเบอร์จะได้ดูคลิปก่อนคือผมจะปล่อยคลิปให้เมมเบอร์ดูก่อน24 ชั่วโมงแล้วค่อยเปิดสาธารณะใครอยากมาร่วมแก๊งจิ้มสมัครได้เลยนะครับมาที่นางนาคของเราภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่30 กรกฎาคมปี 2542ถ้าลองมานับนิ้วดูก็ประมาณ27 ปีมาละกำกับโดยพี่อุ๋ยนนทรีมินิบุตรแล้วก็เขียนบทโดยพี่วิสิตศาสนาเที่ยงที่เคยกำกับเป็นชู้กับผีนั่นแหละจัดจำหน่ายโดยไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ก็จะเป็นเรื่องราวของตำนานรักแห่งบางพระโขนงที่คนไทยรู้จักกันดีนาคได้ตั้งท้องในขณะที่สามีคือพี่มากต้องออกไปรบเธอก็ยืนรอสามีที่ท่าน้ำทุกวันกระทั่งคลอดลูกจากนั้นมากก็ได้รอดชีวิตกลับมาจากสงครามเป็นจุดที่ครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งพร้อมความลับบางอย่างที่นางนาคได้ปิดบังเอาไว้คงไม่มีใครไม่รู้เนื้อเรื่องแล้วจริงแต่ก็ยังต้องalertไว้ก่อนแน่นอนถ้าใครยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็บอกเลยว่าให้รีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูเลยตอนนี้เพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์ก่อนเริ่มขอถามก่อนอันนี้อยากรู้ส่วนตัวว่าเด็กเจนใหม่ๆเนี่ยรู้จักแม่นาคไหมเรื่องเล่าของแม่นาคอยากรู้ว่าเลยเจน Y ขึ้นไปเขายังรู้จักกันไหมรบกวนน้องๆเม้นบอกกันหน่อยก็อย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าภาพยนตร์ที่อิงตำนานเรื่องแม่นาคเวอร์ชันนี้เนี่ยแตกต่างจากเรื่องอื่นคือความสมจริงแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่ใส่เข้ามาเช่นพิธีกรรมต่างๆการทำคลอดสมัยก่อนความเชื่อสมัยโบราณเอาแค่ชื่อเรื่องก็ต่างกันละแล้วก็ดูน่าค้นหามากับคำว่านางนาคเวอร์ชันอื่นเขาจะใช้คำว่านาคที่เป็นคอควายสะกดซึ่งนาคคำนี้จะหมายถึงงูใหญ่หมายถึงช้างก็ได้หรือจะหมายถึงผู้ประเสริฐผู้ไม่ทำบาปก็ได้ที่เราเรียกกันว่าบวชนาคนั่นแหละทีนี้เวอร์ชันปี 42 เนี่ยเขาจะใช้คำว่านาคที่เป็นกอไก่สะกดซึ่งวอร์ดดิ้งนี้จะหมายถึงตัวนาคที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็ได้อีกอันนึงคือโลหะผสมประกอบไปด้วยทองคำเงินกับทองแดงเช่นพวกเข็มขัดนาคกำไลนาคอะไรแบบนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่ถือเป็นภาพจำของแม่นาคในเวอร์ชันปี 42 นะครับก็คือพี่สายเจริญปุระนี่แหละผมว่ามันเป็นคาแรคเตอร์ที่สมจริงกว่าเรื่องอื่นๆด้วยตำนานที่เราได้ยินกันเนี่ยเซตติ้งมันจะอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 4เรื่องอื่นจะเป็นแบบผู้หญิงผิวค่อนข้างไปทางขาวผมยาวตรงสวยแต่กับนางนาคนั้นผมสั้นแทบจะรองทรงเลยผิวก็ไม่ได้ขาวผ่องใสอะไรเพราะว่าต้องทำงานทำนาตามระบบสมัยนั้นและสำหรับไอคอนิกซีนนี้ฉากที่แม่นาคห้อยหัวลงมาคือสำหรับเวอร์ชันอื่นเนี่ยไอคอนิกซีนมันจะเป็นฉากมือยาวยื่นมาเก็บมะนาวแต่สำหรับเวอร์ชันนี้ไอมือยาวก็มีแต่ผมคิดว่าฉากห้อยหัวเนี้ยมันไอคอนิกกว่าและเป็นภาพจำมากซึ่งโลเคชันนี้มันเป็นหอฉันในวัดแห่งหนึ่งที่นนทบุรีและสมัยนั้นนะเนาะยังไม่มีถนนอะไรตัดผ่านเข้าไปวัดก็จะอยู่กลางป่ากลางสวนและหอเนี้ยอายุเป็น100 ปีละทางวัดกำลังจะทุบทิ้งแล้วและด้วยความที่มันเก่าไอการเดินสายไฟอะไรเนี่ยมันยังไม่มีแบบเป็นไม้ทั้งหลังเลยเหมือนที่เราเห็นในหนังมันเลยเหมาะจะเป็นสเตตติ้งในยุคสมัยนั้นมากทางทีม
เขาก็เลยเลือกโลนี้นี่แหละเป็นการถ่ายทำฉากห้อยหัวและฉากนี้พี่ทรายก็ถูกห้อยหัวอยู่จริงๆไม่ได้ใช้ CG อะไรปรากฏว่าตอนรอถ่ายพี่ทรายก็เล่าว่าเสามันตกน้ำมันออกมาคือมีน้ำมันไหลออกมาทีมงานก็ต้องมานั่งซับนั่งอะไรกันก็ไม่หมดก็เลยจุดธูปขอก็ไม่ซึมเพิ่มแล้วก็เลยถ่ายได้ซึ่งพี่ทรายก็บอกว่าต้องห้อยหัวอย่างเงี้ยหลายชั่วโมงมากเพราะเวลาห้อยมันจะไม่นิ่งก็เลยล็อกเฟรมค่อนข้างยากอย่างบ้านของนางนาคในเรื่องเนี่ยทีมเขาก็เซตขึ้นมาใหม่อยู่ในสวนมากรถเข้าไม่ถึงต้องเข้าทางเรืออย่างเดียวแล้วก็เดินเข้าสวนไปอีกสมบุกสมบันมากแล้วก็ตอนท้ายนี่ก็เผาจริงนะทั้งหลังเลยซึ่งเรื่องนี้ใช้เวลาแคสกันนานมากประมาณ 6-7 เดือนได้จนพี่สายพี่เมฆไปแคสก็ได้โอเคเหมาะเจาะมันก็เป็นความเชื่อเนาะเวลาโปรเจกต์ไหนหยิบเรื่องตำนานแม่นาคเนี่ยเอามาทำมันมักจะมีสตอรี่ประมาณว่าย่านาคมักจะเลือกคนแสดงเป็นความบังเอิญที่เกิดขึ้นในหลายๆกองไม่ว่าจะละครหรือภาพยนตร์อย่างของพี่สายเนี่ยแคสที่ผ่านมามันจะมีอะไรนิดหน่อยที่แบบไม่ได้ไม่เหมาะไม่โอเคอะไรเงี้ยตอนบันทึกภาพเสียงไม่มีมั่งบางคนเสียงมีแต่ภาพไม่มาอะไรแบบเนี้ยจนพี่ผู้กำกับก็บอกย่าว่าถ้าอยากได้ยังไงก็บอกแล้วกันเหนื่อยจะหาแล้วปรากฏว่าคืนนั้นฝันเห็นผู้หญิงคนนึงใส่สบายสีเขียวผอมๆหน่อยคือตอนแรกพี่อุ๋ยเขามาไว้ว่าคนที่จะเล่นเป็นแม่นาคจะอารมณ์ผู้หญิงอวบๆหน่อยอะไรประมาณนั้นจังหวะนั้นพี่แคสติ้งก็นัดพี่ทรายมาพอดีพอมาแคสก็คนนี้เหมือนในฝันว่ะเทปแคสที่บันทึกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เลยจิ้มคนนี้แหละทรายเจริญปุระนี่แหละมันก็เป็นเหมือนอีกความเชื่อหนึ่งเนาะว่าย่านาคเนี่ยมาช่วยเลือกและจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่หนังฟอร์มยักษ์อะไรเลยฟังจากที่พี่ทรายเล่าเนี่ยผมคิดว่างบคงจำกัดมากๆและตอนถ่ายทำก็คงไม่ได้มีใครคิดว่าหนังมันจะได้ถึง100 ล้านอะแต่ทุกคนก็ทำเต็มที่ด้วยความเชื่อที่มีต่อย่านาคแล้วก็อยากที่จะนำเสนออีกมุมซึ่งแตกต่างจากหนังหรือละครทั่วไปในสมัยนั้นที่หยิบเอาเรื่องของแม่นาคมาเล่ามันจะมีอีกเรื่องเล่าหนึ่งคือตอนเปิดตัวภาพยนตร์นางนาคเนี่ยตอนนั้นเป็นโรงที่ปิ่นเกล้าทีมงานจะเซตเป็นศาลาไว้เหมือนในหนังเนี่ยแล้วก็จะมีโปสเตอร์หนังแปะแล้วเขาก็ถ่ายรูปเก็บไว้ส่งงานหัวหน้าตอนนั้นเป็นกล้องฟิล์มไงมาเห็นอีกทีตอนได้รูปมาและล้างฟิล์มปรากฏว่ามันมีคนยืนหันหลังอยู่ในศาลาแต่งตัวเหมือนนางนาคที่พี่ทรายแต่งเดะในหนังเลยก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอธิบายได้ไม่รู้ว่าคือใครแล้วมันก็จะมีอีกตำนานนึงอันนี้ย้ำว่าตำนานนะคือเกี่ยวกับโรงหนังสมัยก่อนที่นึงที่ถ้าจะฉายหนังเรื่องแม่นาคเขาจะต้องจุดธูปบอกก่อนแต่ปรากฏว่าโรงนี้ไม่ได้บอกระหว่างฉายเนี่ยฉากที่แม่นาคยื่นมือออกมาเก็บมะนาวมันมีมือยื่นออกมาจากจอจริงๆคนก็แห่กันหนีออกจากโรงไปและโรงหนังก็ถูกปิดไปก็เป็นตำนานเนาะเรื่องเล่าพอเป็นกิมมิคจริงไม่จริงมากน้อยยังไงอันนี้ผมไม่รู้ และถ้าใครอยากฟังเต็มๆไปฟังได้ในสถานีผีดุ EP ที่151หรือเซิร์ชชื่อพี่ทรายไปก็ได้เซิร์ชชื่อหนังรายการอื่นๆที่พี่ทรายไปเล่าเนี่ยเยอะมากทุกคนลองไปหาฟังกันได้ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าตำนานแม่นาคพระโขนงถูกหยิบยกเอามาเล่าใหม่ทั้งหมดกี่เวอร์ชันขอเริ่มที่จุดนี้ตำนานแม่นาคพระโขนงจุดที่ถูกดัดแปลงมาเป็นบทประพันธ์ในรูปแบบของการแสดงครั้งแรกคือเมื่อปี 2454 ในชื่อการแสดงว่าอีนาคพระโขนงโดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์จัดแสดงกันที่โรงละครปรีดาลัยอันนี้คือบทประพันธ์ที่ถูกดัดแปลงมาในรูปแบบการแสดงครั้งแรกและถ้าเป็นละครโทรทัศน์ล่ะเท่าที่ผมไล่ดูเนี่ยมีประมาณ12เรื่องตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้เนาะล่าสุดคือเรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนงเมื่อปี66ของ Workpoint แล้วก็นางนาคพระโขนงเมื่อปี67ของช่อง3อันนี้ละครคือตอนแรกกะจะไล่ทั้งหมดแหละแต่แบบเยอะมาก ไม่ไหวและทางฝั่งภาพยนตร์ล่ะคาดกันว่าเรื่องแรกสุดที่ทำออกมาเนี่ยเป็นหนังเงียบขาวดำชื่อเรื่องว่านางนาคพระโขนงเมื่อปี 2476แล้วก็มีการเอาเรื่องเดิมเนี้ยกลับมาฉายอีกครั้งในปี 2479ซึ่งปัจจุบันม้วนฟิล์มมันเปื่อยแล้วก็หายสาบสูญไปแล้วต่อมาในปี 2489กับนางนาคพระโขนงภาคพิเศษชื่อนี้เลยซึ่งเรื่องย่ออะไรอันนี้ผมไม่รู้ฮะพยายามหาแล้วเหมือนกันต่อมาคือวิญญาณรักของนางนาคในปี 2494แม่นาคพระโขนงในปี 2502 โปรดิวซ์โดยเสน่ห์โกมันชุนเป็นภาพยนตร์ที่ผู้ชมให้เสียงตอบรับแล้วก็เป็นอีกต้นฉบับหนึ่งเลยก็ว่าได้แม่นาคคืนชีพในปี 2503วิญญาณรักแม่นาคพระโขนง 2505แม่นาคขนองรัก 2511อันนี้ชื่อแอบมีความ นิดหนึ่งต่อมาคือแม่นาคพระนคร 2513ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะดังอยู่นะที่มิตรชัยบัญชาเล่นด้วยอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่นาคที่ได้กลับมาอยู่บนโลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่งด้วยอำนาจของท่านยมเพราะแม่นาคปรารถนาที่จะติดตามพ่อมากด้วยความรักก็คืออารมณ์มาในโลกปัจจุบันอะมาเจอพี่มากก็คืออีกชาติหนึ่งแล้วพี่มากจำไม่ได้นางก็จะมียมทูตคอยตามช่วยเหลืออารมณ์แบบแฟนตาซีโรแมนติกหน่อยปี 2516จะมี2เรื่องคือแม่นาคพระโขนงกับแม่นาคอารวาส 2518อันนี้ได้ยินชื่อครั้งแรกแล้วแบบ
ฮึเลยอ่ะ2518แม่นาคอเมริกาคือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมวดนาทีทหารชาวไทยที่กลับมาบ้านเกิดที่เชียงใหม่พร้อมกับภรรยาต่างชาติที่ชื่อโจนส์แล้วก็กำลังตั้งท้องอยู่แต่มาอยู่ได้แป๊บเดียวหมวดนาทีเนี่ยก็ถูกเรียกตัวกลับไปรับราชการต่อทำให้โจนต้องอยู่บ้านที่เชียงใหม่คนเดียวพอวันคลอดลูกปรากฏว่าตามเนื้อเรื่องแม่นาคเลยเสียชีวิตกลายเป็นผีรอสามีกลับมาบ้านแล้วก็ออกอาละวาดหลอกชาวบ้านจนคนแถวนั้นเรียกกันว่าแม่นาคอเมริกาก็เป็นที่มาของชื่อเรื่องถ้ายังหาไม่พอตรงนี้แม่นาคบุกโตเกียวในปี2519อันนี้ร่วมทุนสร้างกับญี่ปุ่นเลยนะและเท่าที่หาข้อมูลได้เนี่ยมันจะเป็นออกแนวคอมเมดี้จ๋าๆเลยแต่ผมพยายามหาเรื่องย่อแล้วไม่เจอจริงๆอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงม้วนฟิล์มก็หายสาบสูญไปแล้วไม่รู้ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยยังมีฟุตเทจอะไรลงเหลืออยู่หรือเปล่าคือถ้าใครรู้เนี่ยเม้นบอกกันหน่อยอันนี้อยากรู้จริงๆว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงในปี2521ก็จะมีแม่นาคพระโขนงนางนาคภาคพิสดารในปี2528แม่นาค30ในปี2530แม่นาคคืนชีพในปี2533แม่นาคเจอผีปอบในปี2535อารมณ์แบบเฟรดดี้ปะทะเจสันแม่นาคพระโขนงในปี2537แล้วก็นางนาคของเราในปี2542ต่อมาในปี2548จะมีเรื่องนาครักแท้วิญญาณความตายที่พี่โมเล่นคู่กับพี่ซีศิวัตรอันนี้ผมไม่เคยดูฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตามหาความจริงในอดีตของทั้งคู่นั่นแหละแล้วมันก็จะไปเกี่ยวพันกับตำนานแม่นาคปั้นเหน่งแม่นาคคือเซตติ้งเรื่องจะเล่าในยุคปัจจุบันมีเป็นแอนิเมชันด้วยนะเมื่อปี51ในชื่อนาคอันนี้ผมแอบชอบฮะมันน่ารักดีแล้วก็แม่นาค 3D เมื่อปี55ต่อมาเมื่อปี56พี่มากพระโขนงอันนี้ผมชอบนะเป็นการบิดมุมมองนิดนึงและจุดสุดท้ายของเรื่องผมก็ชอบตอนนั้นมันฟีเวอร์มากพี่มากเนี่ยแล้วก็ปี57กับม6ทำ5ปากหมาทำแม่นาคแดงพระโขนงเมื่อปี65อันนี้จะเล่าในมุมของแดงลูกแม่นาคซึ่งตอนจบเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ค่อนข้างชอบเหมือนกันต่อมาก็คือทิศน้อยในปี2566แม่นาคทะลุมิติปี67และล่าสุดกับนาครักมากเมื่อปี68นี่ก็คือทั้งหมดที่ผมไล่เรียงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่หยิบเอาแม่นาคพระโขนงมาเล่าใหม่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้อาจจะพูดไม่หมดถ้าให้เอาละครมาพูดด้วยก็คงแบบคลิปยาวมากไม่รู้กี่สิบเรื่องและทุกคนจะเห็นนะครับว่าจุดร่วมที่มันมีเหมือนกันเนี่ยอย่างแรกคือแก่นของเรื่องความรักอันนี้แน่นอนอยู่แล้วไม่ว่าจะกี่เรื่องต่อกี่เรื่องและส่วนใหญ่ผมคิดว่า 90% เลยนะหนังมักจะเลือกไปในทาง horror comedy บางเรื่องเป็นแบบ romantic fantasy comedy ไปเลยความ horror น้อยมากๆซึ่งสำหรับผมแล้วมี3เรื่องที่ผมชอบที่สุดในแฟรนไชส์เหล่านี้คือนางนาคปี42นี่แหละเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างสมจริงกับเซตติ้งในยุคนั้นมีเรื่องความเชื่อพิธีกรรมต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องและในเวอร์ชันนี้เนี่ยแม่นาคของเราไม่ได้ทำอะไรใครเลยจริงๆถ้าให้นิยามเรื่องนี้น่าจะเรียกได้ว่าเป็นโรแมนติกดรามาติกเฮอร์เรอร์ได้เลยเรื่องที่2ที่ผมชอบคือพี่มากเมื่อปี56ก่อนพูดต่อขอบอกไว้ก่อนว่าสปอยนะสปอยเลอร์อเลิร์ทถ้าใครยังไม่ได้ดูพี่มากพระโขนงรบกวนข้ามไปก่อนโอเคอย่างแรกคือผมชอบความเฮอร์เรอร์คอมเมดี้ที่มันเบนกันได้พอดีซีนตลกก็ตลกน่ารักก็น่ารักซีนผีหลอกก็ยังคงความหลอนได้อยู่ไม่ได้แบบตลกโปกฮาสามชาขนาดนั้นจุดที่ผมชอบที่สุดคือจุดที่พี่มากเนี่ยรู้มาตลอดอยู่แล้วว่านางนาคเป็นผีแต่ก็เลือกที่จะอยู่กับนาคแล้วก็ทำเหมือนทุกอย่างปกติคือมันซึ้งอยู่นะและเรื่องสุดท้ายที่ผมชอบคือเรื่องแดงพระโขนงเมื่อปี65อันนี้ก็เฮอร์เรอร์คอมเมดี้ดูเพลินสนุกแล้วก็น่าสงสารไอ้แดงมากแล้วก็ตอนจบที่ผมชอบมากก็คือพ่อกับแม่ก็คือนาคกับมากมาหาแดงและเป็นนาคกับมากเวอร์ชันพี่ทรายกับพี่เมฆนี่แหละอารมณ์หนังบอกแล้วว่าเป็นจักรวาลเดียวกันกับหนังนาคเมื่อปี42ก็เป็น3เรื่องที่ผมรู้สึกว่าเลิฟที่สุดในแฟรนไชส์นี้สำหรับทุกคนมีเวอร์ชันไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทีนี้มาพาร์ทของสตอรี่ไลน์จริงๆแทบไม่ต้องเล่าด้วยซ้ำมั้งเพราะทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วจะกี่ภาคก็สตอรี่เดิมมันจะมีแค่บางจุดที่ถูกบิดออกไปต่างออกไปนิดหน่อยเท่านั้นเองและสำหรับนางนาคฉบับ42เนี่ยหนังจะเปิดมาด้วยชุมชนริมน้ำแห่งหนึ่งที่จู่ๆก็เกิดสุริยุปราคาขึ้นทำให้ชาวบ้านพากันหนีคือสมัยก่อนเขาจะเชื่อว่าสุริยุปราคาเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งอัปมงคลก็เลยหนีกันแล้วก็จะเชื่อว่าถ้าเกิดสุริยุปราคาเมื่อไหร่หลังจากนั้นไม่นานจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในบ้านเมืองจากนั้นก็ตัดมาที่พี่มากกับนางนาคที่กำลังล่ำลากันอยู่ริมท่าน้ำพี่มากเนี่ยต้องออกไปรบในสงครามนาคก็เรียกหาแบบจนแทบจะพายเรือสุดลูกหูลูกตาเลยไอ้มากเรียกเงี้ยทุกๆวันนางก็จะมายืนมองรอที่ท่าน้ำวันนี้มีเรือพี่มากมาหรือยังนะท้องก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถือเป็นอีกหนึ่งภาพจำของแม่นาคเลยซีนยืนรอท่าน้ำเนี่ยจนซีนนี้ที่นาคยืนอุ้มลูกรออยู่ที่ท่าพอเรามาเทียบกับซีนก่อนหน้านี้จะเห็นนะครับว่าบรรยากาศต่างกันลิบลับอันนี้ครึมมืดหมอกลงเต็มไปหมดคนไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวต่างจากตอนแรกที่ยังมีชาวบ้านอยู่โทนสีจะดูร้อนแล้วก็ดูสว่างกว่านี้ก็เป็นอันบ่งบอกว่านาคเนี่ยเสียชีวิตเป็นผีไปแล้วเรียบร้อยและไตเติ้ลหนังก็ขึ้นท
ทางฝั่งพี่มากนั้นรอดจากสงครามมาได้แต่เพื่อนของมากไม่มีใครรอดเลยสักคนตายกันแบบเยอะมากแต่ถึงอย่างนั้นมากเองก็เจ็บเอาเรื่องอยู่ถูกพาไปรักษาที่บางกอกมาอาศัยอยู่กับสมเด็จพระพุทธจารย์หรือสมเด็จโตมากก็มักจะฝันร้ายเห็นเพื่อนที่ตายไปแล้วในสงครามอยู่บ่อยๆฝั่งของนาคเองก็ท้องจนคลอดแล้วซึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้แล้วว่านางนาคนั้นไม่รอดลูกในท้องก็ไม่รอดมากเนี่ยอาการดีขึ้นเรื่อยๆก็พายเรือกลับมาบ้านตอนแรกสมเด็จโตท่านก็ชวนแหละว่าให้บวชเลยอยู่ที่นี่แต่มากก็บอกว่าห่วงเมียอยู่ที่เรือนท้องแก่ด้วยเดี๋ยวจะกลับไปหาสมเด็จโตได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกว่าเอาเถิดสุดแท้แต่โยมเถิดนะการใดอะไรจะเกิดขึ้นขอให้โยมตั้งสติให้มั่นทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามกรรมอย่ายึดมั่นถือมั่นจะเป็นทุกข์อารมณ์เหมือนท่านคงรู้แหละว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นพี่มากก็พายเรือกลับมาบรรยากาศแบบไม่มีใครเลยซากเรือล่มเต็มไปหมดศาลเก่าๆมาถึงก็เห็นนาคยืนอุ้มลูกรออยู่ที่ท่าน้ำเฉกเช่นทุกวันด้วยความดีใจก็เรียกขึ้นไปหาทั้งคู่กลับมามีความสุขอีกครั้งเหมือนเมื่อก่อนแถมมีลูกน้อยคือไอ้แดงเนี่ยเพื่อมาอีกคนหนึ่งแต่มากนั้นก็ยังคงฝันร้ายถึงผีเพื่อนๆและคนอื่นๆที่ตายในสงครามอยู่เสมอวันหนึ่งมากก็ออกไปหาปลาไปเจอบ้านยายเอิบเลยขึ้นไปหาสักหน่อยปรากฏว่าขึ้นไปเจอศพยายเอิบถูกตัวเงินตัวทองกำลังโซยกินกันอยู่ในบ้านนั่นแหละนาคก็บอกยายเอิบเนี่ยมันตายไปได้3 วันละก่อนที่เองจะกลับมามีห่ามาลงคนตายแกเป็นนักต่อนักยายเอิบก็ติดห่าซมอยู่ได้2 วันก็ตายคนแถวนี้เขาก็หนีกันไปหมดข้าเองก็กลัวไอ้แดงก็ยังเล็กกลัวจะติดห่าก็เลยปล่อยศพทิ้งไว้แบบนั้นแหละและหนังก็ทำให้เราได้รู้นะครับถึงวันที่ยายเอิบเสียว่าแกเนี่ยนั่งอยู่ในบ้านพายุเข้ายายเอิบทำท่ากลัวอะไรบางอย่างบอกไม่เอาแล้วเอาคืนไปแล้วก็โยนแหวนออกมาทิ้งออกไปนอกบ้านแล้วก็ช็อกตายน่าจะหัวใจวายตายซึ่งหนังไม่ได้บอกเราตรงๆว่านี่คือฝีมือนางนาคทีนี้ชาวบ้านก็เริ่มรู้กันแล้วว่าพี่มากกลับมาอยู่กินกับนาคเหมือนปกติบวกกับคนในหมู่บ้านเนี่ยเริ่มตายกันไปทีละคน2 คนไม่มีหลักฐานหรอกว่านาคเป็นคนฆ่าแต่ชาวบ้านพากันเชื่อไปแล้วว่าเป็นฝีมือของนางนาคคนรู้จักก็พยายามมาเตือนเริ่มจากเพื่อนที่ชื่ออ่ำก็มาบอกพี่มากว่าอีนาคนะออกลูกตายไปแล้วกูเนี่ยเป็นคนมัดตาสังเองกับมือแต่มากไม่เชื่อโกรธกันอีกทะเลาะกันต่อมาหลวงพ่อก็มาหาก็มาเจอมากนอนอยู่ในบ้านที่แบบเก่ามากทั้งฝุ่นทั้งดินใบไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดหลวงพ่อก็บอกอีนาคมันตายไปแล้วแต่แน่นอนมากไม่เชื่อก็เห็นกันอยู่ทุกวันจะตายได้ยังไงหลวงพ่อก็เลยบอกว่าถ้ามึงอยากจะรู้ความจริงก็ลองตั้งจิตให้มั่นนึกถึงพระพุทธคุณเข้าไว้และก้มมองลอดใต้หว่างขาเองก็จะได้รู้ความจริงแล้วก็กลับไปพี่มากก็อยู่ไปจนวันนึงตัวเองทำขวานหล่นบ้านนาคเนี่ยทำกับข้าวอยู่ในครัวพอลงไปเก็บเลยนึกถึงคำหลวงพ่อได้ก็เลยลองมองลอดใต้หว่างขาดูปรากฏว่าภาพที่เห็นบ้านจากใหม่ๆปกติกลายเป็นบ้านเก่าผุพังหยักใยเต็มไปหมดประจวบเหมาะกับแม่นาคทำมะนาวร่วงนางก็เลยยื่นมือยาวลงมาเก็บพี่มากเห็นพอดีก็เลยวิ่งป่าราบเลยคืนนั้นชาวบ้านไม่ทนละพากันมาเผาบ้านนางนาคก็เลยโกรธแผงฤทธิ์ไล่กวดทุกคนมากเนี่ยไปหาหลวงพ่อที่โบสถ์พระทุกองค์ก็สวดมนต์กันล้อมสายสิญจน์จนเกิดเป็นซีนในตำนานนี้ที่นาคยืนห้อยหัวอยู่บนเพดานตอนแรกมากก็กลัวแหละแต่พอนางนาคเริ่มตัดพ้อเมื่อรักเมียรักลูกแล้วหรือมากก็เริ่มสงสารแล้วก็ใจอ่อนจนอยู่ๆนาคก็หายตัวไปมีชาวบ้านวิ่งมาบอกหลวงพ่อว่าหมอผีมันกำลังขุดศพอีนาคขึ้นมาทุกคนก็เลยพากันไปที่หลุมของนางนาคเห็นหมอผีกำลังจะทุบกะโหลกนางนาคอยู่แต่ไม่นานนาคก็เข้าสิงแต่หมอผีเนี่ยแล้วก็บังคับให้ทุบกะโหลกตัวเองจนสมเด็จโตได้ปรากฏตัวออกมาจากบรรยากาศฟ้าฝนโหมกระหน่ำทุกอย่างเงียบสงบทุกคนนั่งพนมมือสมเด็จโตท่านก็ได้สวดมนต์แผ่กุศลจนนางนาคเนี่ยคิดได้และยอมหยุดทุกอย่างมากก็มาลาเมียบอกชาติหน้าเนี่ยเราเกิดมาเป็นผัวเมียกันอีกนะอีนาคและทุกอย่างก็จบลงเนนบอกว่าได้เวลาแล้วมากยอมปล่อยมือแล้วก็นั่งดูต่อสมเด็จโตก็มาเขียนอักขระบนศีรษะของนาคและแม่นาคก็จากไปเหลือเพียงศพในหลุมเนนก็มากระเทาะเอากะโหลกหน้าผากของนางนาคออกเกิดเป็นตำนานเรื่องปั้นเหน่งที่สะกดวิญญาณของนางนาคเอาไว้แล้วก็อยู่กับสมเด็จโตและศพของนาคก็ถูกเผาที่มากนั้นบวชเป็นพระเหลือเพียงตำนานเล่าขานของความรักอันยิ่งใหญ่ของนาคที่มีต่อมากที่ยังคงอยู่มาจนทุกวันนี้และส่วนตัวผมก็เชื่อว่าอีก100 ปีข้างหน้าเนี่ยตำนานนี้มันก็ยังอยู่แล้วก็อาจจะถูกหยิบเอามาเล่าใหม่อยู่เรื่อยๆเพราะแม่นาคพระโขนงเป็นเสมือนส่วนหนึ่งของคนไทยวัฒนธรรมไทยไปแล้วเรียบร้อยทีนี้เรามาดูข้อแตกต่างกันหน่อยทำไมแม่นาคพระโขนงเวอร์ชันนี้ถึงได้รับการยกย่องว่าเป็น the best ของภาพยนตร์แม่นาคมันมีอะไรที่ต่างออกไปจากเรื่องอื่นๆอย่างแรกที่ผมสังเกตได้นะครับคือผมก็ได้ไปดูเวอร์ชันเก่าๆเนาะแบบเก่าสุดเท่าที่หาดูได้เลยรู้สึกจะปี2502อันเก่ากว่านั้นหาไม่เจอจริงๆแล้วก็ไล่มาขึ้นมาเรื่อยๆที่ยังพอมีให้ดูเนาะหรือยังพอมีบทความพูดถึงบ้างสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันหมดเลยก็คือความเป็นคอมเมดี้แบบตลกเลยตลกจ๋าอยู่ในนั้นเลยแม้มันจะมีพาร์ทที่หลอนน่ากลัวผีห
หรอกแต่พอถึงพาร์ทคอมเมดี้ปุ๊บมันจะตลกสามชาไปเลยและหนังเหล่านั้นจะเล่ามุมมองของแม่นาคในเชิงผีเฮี้ยนที่แบบหลอกกะเอาตายบางภาคอย่างกับ Final Destination ฆ่าตัดหัวอะไรเงี้ยอะไรแบบนั้นเลยโหดแต่กับนางนาคเมื่อปี 2542 เนี่ยต้องบอกงี้ก่อนหมุดแรกที่ปักเอาไว้ของพี่อุ๋ยพุ่มกับเขาปักไว้ว่าเป็นหนังรักต้องการจะสื่อถึงความรักของแม่นาคที่มีต่อพ่อมากเพราะฉะนั้นเราจะสัมผัสได้ถึงมูดแอนโทนของหนังได้เลยว่าเฮ้ยเวอร์ชันนี้เนี่ยไม่มีคอมเมดี้วิ่งหนีผีป่าราบอะไรจะค่อนข้างจริงจังซีเรียสโหยหารอคอยลดขมๆหน่อยและตำนานนางนาคเนี่ยเอาที่เขาเริ่มเล่ากันนะตำนานที่เริ่มเล่าขานกันคาดว่าจะอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 4คือราวๆปี 2394 ถึง 2411 เพราะฉะนั้นในหนังจะมีการเซตทุกอย่างให้ดูสมกับเป็นเซตติ้งสมัยร.4 มากที่สุดตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมที่นางนาคเวอร์ชันนี้ต่างจากทุกแบบที่เคยมีมาคือผมสั้นแบบจะรองทรงเลยไม่ได้ใส่ชุดสบายสีสวยไม่ได้ผิวขาวหน้าหวานอะไรมากมายทุกคนลองเสิร์ชไปดูรูปกันได้รูปจริงที่เป็นสมัยโน้นจะเป็นรูปที่ถูกถ่ายโดยช่างภาพคนหนึ่งที่ชื่อจอห์นทอมสันจะมีตั้งแต่ภาพกษัตริย์เชื้อพระวงศ์เหล่าขุนนางชาวบ้านเรือนริมน้ำซึ่งหญิงไทยสมัยนั้นเนี่ยถอดแบบนางนาคมาแบบเป๊ะๆเลยอีกอย่างคือในนางนาค 2542 ความเป็นผีของแม่นาคไม่ใช่การเที่ยวไปหลอกไล่ฆ่าคนอื่นจะเห็นว่าทุกซีนนาคก็อยู่ที่บ้านตัวเองนั่นแหละยืนอยู่ริมน้ำรอพี่มากกลับมาพอมาแล้วก็อยู่กับพี่มากไม่ได้ออกไปไหนความต้องการของแม่นาคเนี่ยก็แค่อยากจะใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่กับคนที่ตัวเองรักตามความเชื่อเนาะพี่อุ๋ยก็บอกว่าเขาอาจจะเหลือเวลาอยู่อีก3วันก็ได้5วัน7วันก็ได้ที่จะสามารถใช้พลังที่ตัวเองมีอยู่บันดาลให้บ้านดูใหม่ตลอดเวลาที่จะสามารถปรากฏตัวออกมาให้พี่มากเห็นได้จับต้องได้ให้กอดกันได้อีกสักครั้งก็เลยใช้ช่วงเวลาสุดท้ายนี้อยู่กับพี่มากมันจะมีซีนหนึ่งเนาะที่นาคเข้ามาหวีผมหน้ากระจกในขณะที่มากกำลังหลับอยู่รอบข้างเราก็จะเห็นเป็นในมุมของความจริงนั่นแหละว่าบ้านเก่าละหวีไปหวีมาผมก็หลุดและเธอก็ร้องไห้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเวลาของนาคนั้นเหลือน้อยลงทุกทีและระยะห่างระหว่างความจริงกับสิ่งที่เธอพยายามฝืนมันใกล้กันขึ้นเรื่อยๆแทบจะบรรจบกันแล้วแต่ด้วยความกลัวของมนุษย์เนาะชาวบ้านก็พากันมาบอกความจริงพากันมาเผาบ้านจนเกิดเป็นซีนท้ายเรื่องที่เราได้ดูกันและไอคอนิกซีนนี้ห้อยหัวอันนี้มีที่มาจากคำบอกเล่าของชาวบ้านนะคือชาวบ้านเขาเล่ากันว่าบนศาลาการเปลี่ยนหลังเก่าที่วัดมหาบุตรเนี่ยจะมีรอยเท้าของแม่นาคอยู่บนเพดานแบบรอยเท้าดำๆเปื้อนโคลนแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่เป็นหลักฐานจากการบันทึกเป็นบันทึกของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทย์ที่บันทึกไว้ประมาณพศ2468เล่าว่าตอนเด็กเนี่ยเคยเห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนนี้บนเพดานของศาลาการเปลี่ยนนั้นเหมือนกันซึ่งปัจจุบันศาลานั้นถูกรื้อถอนไปแล้วและเราก็ไม่มีหลักฐานหรือข้อพิสูจน์อะไรมายืนยันได้จริงๆแหละว่าที่ศาลานั้นมีรอยเท้าของแม่นาคจริงหรือไม่ก็เป็นที่มาของซีนนี้และในนางนาคเวอร์ชันนี้ทุกซีนที่ผีออกเอาเป็นว่าทางเรื่องเลยดีกว่าผีแม่นาคในหนังเนี่ยเขาไม่ได้มีวิชวลที่เละเทะสยองขวัญเลยหรือดูผิดรูปผิดมนุษย์มนาเลยก็เป็นผู้หญิงอุ้มลูกปกตินี่แหละจะมีช่วงท้ายที่ปากซีดตัวที่ซีดลงหน่อยแค่นั้นแต่ทำไมคนถึงจำได้ถึงความหลอนและความน่ากลัวของมันแม้จะผ่านมาแล้วกว่า27ปีสิ่งแรกคืออารมณ์แล้วก็บรรยากาศอย่างที่ผมบอกเนาะนางนาคเวอร์ชันนี้ถูกเซตมูดแอนโทนให้จริงจังซีเรียสต่างจากเรื่องอื่นที่กว่า 90% เลยจะมีความตลกโปกฮาอยู่ในนั้นบ้านของนาคถูกเซตให้เต็มไปด้วยความไร้ชีวิตชีวาความเปล่าเปลี่ยวต่างจากตอนแรกที่ยังเป็นคนบ้านอยู่ริมน้ำลมพัดเย็นๆพัดไปดึกๆหน่อยหมอกก็ลงตามข้อมูลจากการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยไทยเริ่มมีไฟฟ้าส่องสว่างครั้งแรกประมาณ2427แต่เรื่องเล่าแม่นาคเกิดขึ้นราวๆช่วงร.4คือไม่เกิน2411นั่นหมายความว่าที่บางพลัดโขนงไปจนตลอดทั่วประเทศเนี่ยยังไม่มีไฟฟ้าใช้มีเพียงแสงสว่างจากไฟไม่ว่าจะจากเทียนครบเพลิงหรือตะเกียงเพราะฉะนั้นบรรยากาศมันแบบว่ายิ่งกว่าชนบทที่เราพอจะนึกภาพออกอีกต่อมาคือความเรียลลิซึมของมันความสมจริงเนี่ยที่ถูกเซตมาให้ตรงกับสมัยร.4มากที่สุดทั้งการแต่งกายพิธีกรรมความเชื่อที่ปรากฏในหนังซาวด์ดีไซน์จะค่อนข้างพีเรียดไหนจะเสียงกล่อมลูกบางฉากก็ไม่มีดนตรีประกอบแต่จะใช้เสียงธรรมชาติแทนเช่นเสียงลมกันโชกเสียงแมลงในป่าเสียงฟ้าร้องเสียงประตูดังเอียดอาร์ตงี้ประตูไม้เป็นอะไรที่เล่นกับความรู้สึกเราได้ค่อนข้างดีความคอนทราสต์กันระหว่างความรักกับความตายนางนาคไม่ยอมรับในชะตากรรมของตัวเองก็เพราะด้วยความรักที่มีต่ออีกคนพยายามใช้พลังที่มีเหลืออยู่เนรมิตทุกอย่างให้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมทั้งที่ความจริงตรงกันข้ามกันมากขนาดไหนเป็นความย้อนแย้งที่น่าสงสารน่าเห็นใจแล้วก็หลอนประสาทในเวลาเดียวกันเพราะเรารู้อยู่แล้วถึงสภาวะของนางนาคแต่พี่มากเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็เป็นการเซตความกังวลให้คนดูอย่างหนึ่งเนาะครับว่าแม่นาคจะทำอะไรต่อไปถ้าพี่มากรู้ความจริงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ร่วมของคนไทยแทบจะทุกคนเลยก็ว่าได้เริ่มตั้งแต่ตำนานแม่นาคพระโขนงที่แทบจะทุกคนเลยรู้จักกันดีบรรยากาศบ้านริมน้ำที่สักครั้งต้องเคยไปอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นที่เที่ยวหรือบ้านต่างจังหวัดหรืออาจจะเคยเห็นในหนังมาบ้างประวัติศาสตร์ต่างๆในอดีตไหนจะเรื่องที่เบสิกแต่ทรงพลังอย่างความรักแล้วก็ความตายที่ถูกหยิบเอามาเป็นแก่นของเรื่องอีกทุกอย่างมีที่มาที่ไปและทุกคน
สามารถสัมผัสได้ถึงเนื้อหนังมังสาของมันเรามาดูซีนเปิดเรื่องกันหน่อยเปิดหนังมามันจะขึ้นด้วยตัวหนังสืออันนี้สุริยุปราคาร4ที่ว่าก่อเกิดขึ้นเมื่อวันที่18สิงหาคม2411ตรงกับวันขึ้น1ค่ำเดือน9ทำไมหนังถึงเลือกเปิดด้วยเหตุการณ์นี้ต้องบอกงี้ก่อนว่าสุริยุปราคาเมื่อวันที่18 2411เนี่ยเกิดขึ้นจริงแล้วว่ากอคือชื่อหมู่บ้านที่จังหวัดประจวบคือวันนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือ4ท่านทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้ล่วงหน้าประมาณ2ปีว่าจะเกิดขึ้นวันนี้นี่แหละแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆก็เลยเสด็จไปที่ว่ากอสุริยุปราคาว่าง่ายๆคือดวงจันทร์ไปบังดวงอาทิตย์เลยเกิดเป็นเงาอย่างนี้แบบที่เราเห็นกันแล้วทุกอย่างก็จะมืดลงถ้าสมัยก่อนเขาจะใช้คำว่าคลาดคือสุริยคลาดคำว่าคลาดเนี่ยแปลว่ากินถูกกลืนก็จะมีความเชื่อว่าเกิดจากพระราหูที่ไปกลืนดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นความเชื่อสมัยก่อนเวลาเกิดอะไรแบบนี้เขามักจะคิดว่าเป็นลางร้ายเป็นลางไม่ดีก็เลยจะหาอะไรมาไล่กันมาเคาะมาตีให้เสียงดังๆเพื่อขับไล่พระราหูให้ตกใจแล้วก็คลายพระอาทิตย์ออกอย่างในหนังเนี่ยเราจะเห็นทุกคนพากันหนีนะครับพระก็สวดมนต์เอาพุทธคุณเข้าสู้มีคนตีกองไล่เนนตีระฆังชาวบ้านเอาไม้มากระทบกันให้เกิดเสียงอีกคนเอาปืนมายิงไล่จะเห็นนะครับว่าตามความเป็นจริงแล้วอีกมุมนึงสุริยุปราคาถูกมองด้วยวิทยาศาสตร์ที่ขัดกับอีกด้านหนึ่งมากๆซึ่งถูกมองด้วยความเชื่อและเป็นความเชื่อของชาวบ้านหมู่มากในไทยสมัยนั้นซึ่งตามหน้าประวัติศาสตร์แล้วหลังจากที่4ท่านกลับจากว่ากอท่านก็ทรงประชวรจากโรคไข้ป่าหรือที่เรารู้จักกันว่ามาลาเรียนั่นแหละติดมาจากว่ากอไม่นานประมาณเดือนนึงมั้งท่านก็สวรรคตบวกกับความเชื่อแบบนี้แล้วยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยว่าหลังเกิดสุริยุปราคาจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นและการที่หนังเลือกเอาเหตุการณ์นี้มาเปิดเรื่องอย่างแรกก็เป็นการเน้นย้ำว่าเหตุการณ์ของนางนาคเนี่ยเกิดขึ้นในสมัย4ปลาย4สักประมาณ2411ที่พระองค์เสด็จสวรรคตนั่นเองอีกสิ่งหนึ่งคือการบอกเล่าความเชื่อว่าหลังจากเกิดสุริยุปราคานั้นมักจะเกิดเหตุร้ายกับบ้านเมืองก็หมายถึงเรื่องนางนาคที่เกิดขึ้นณบางพระโขนงและส่งผลกระทบออกเป็นวงกว้างต่อชาวบ้านนั่นเองเรามาพูดถึงพี่มากกันหน่อยเอาสงครามตอนต้นเรื่องก่อนที่พี่มากออกไปรบก็คาดว่าน่าจะเป็นสงครามเชียงตุงคือสงครามที่ไทยเราสมัยนั้นเนี่ยอาณาจักรสยามพยายามเข้ายึดรัฐเชียงตุงเป็นรัฐของชาวไทยใหญ่ทางตอนเหนือจะอยู่ภายใต้การปกครองของพม่าในสมัยนั้นสงครามมันจะมี2ช่วงแรกจะประมาณปี2392ช่วงที่2ก็จะประมาณปี2395ถึง2396แต่เรายึดไม่สำเร็จเนาะปัจจุบันก็ยังใช้ชื่อเมืองเชียงตุงนี่แหละอยู่ในรัฐฉานของเมียนมาในที่หยดภาค2มั้งถ้าผมจำไม่ผิดก็เอาเซตติ้งสงครามนี้ไปใส่เหมือนกันคือนอกจากเสียกำลังพลเยอะจากการสู้รบแล้วส่วนหนึ่งที่ต้องถอยทัพเนี่ยเพราะการเจ็บป่วยไม่ว่าจะจากบาดแผลหรือไข้ป่าการติดเชื้อต่างๆตอนนั้นคนตายหลักหมื่นคนเลยทีเดียวไม่แปลกที่พี่มากกลับมาและจะมีอาการฝันร้ายแทบทุกคืนนอกจากความรุนแรงจากการลบเนาะไหนจะเรื่องศพอีกศพเพื่อนตัวเองสะเทือนใจศพทหารคนอื่นถึงจะไม่ได้รู้จักก็ตามแค่เห็นศพเดียวเราก็แบบน่าจะเก็บมาฝันร้ายแล้วอะแต่นี่ต้องเห็นเป็นหลักพันหลักหมื่นศพกองกันอยู่ถ้ามามองในเลนของปัจจุบันตามหลักจิตวิทยาแล้วพี่มากน่าจะเป็น PTSD หรือ Post Traumatic Stress Disorder ตาม definition มันก็คือโรคเครียดหลังเผชิญเหตุการณ์สะเทือนขวัญและไอ้คีย์เวิร์ดคำว่าเหตุการณ์สะเทือนขวัญเนี่ยในแง่ทางจิตวิทยาเราเรียกว่าอะไรคะนักเรียนTikTok ใช่แล้ว Traumatic Event นั่นเองเก่งมากแปะ ฉันพูดถึงเป็นรอบที่ล้าน8แล้วอะก็แน่นอน traumatic event เนี่ยที่ทำให้เกิด trauma ทางใจของพี่มากก็คือการรบในสงครามการเห็นคนตายเป็นผักเป็นปลาศพเกลื่อนกลาดไปหมดทำให้เขาฝันร้ายแทบทุกคืนและถ้าเรามองด้วยเลนทางการแพทย์ก็อาจจะมองได้ว่าตอนพี่มากกลับมาจากการรบเนี่ยคนในหมู่บ้านอาจจะบอกข่าวแล้วแหละว่าอีนาคตายแล้วลูกเองก็ตายแล้วแต่ด้วยใจที่เป็นแผลเวอะอยู่แล้วจากสงครามมาเจอ traumatic event อันนี้อีกลูกตายเมียตายบางทีพี่มากอาจจะปฏิเสธความจริงและทำเหมือนเมียยังอยู่ก็เป็นได้อันนี้มองในมุมจิตวิทยาเนาะคือชาวบ้านเห็นพี่มากใช้ชีวิตปกติในเรือนนั่นแหละก็อาจจะคิดว่าอยู่กับผีอีนาคแล้วก็เกิดเป็นเรื่องเล่าตำนานแม่นาคพระโขนงขึ้นมาอันนี้มองแบบตัดเรื่องผีสางออกไปทีนี้เรามาดูบริบทสังคมสมัยก่อนมันจะมี3ก้อนหลักๆก็จะมีทาสมีไพร่ที่เหลือก็จะเป็นเจ้าขุนมูลนายชนชั้นกษัตริย์ขุนนางต่างๆเชื้อพระวงศ์อะไรก็ว่ากันไปทาสเนี่ยทาส ทาสคือผู้ที่ขายตัวเป็นคนรับใช้มีฐานะเป็นแรงงานแล้วก็เป็นทรัพย์สินของมูลนายเป็นทรัพย์สินของเจ้านายนั่นแหละอารมณ์เหมือนเป็นของชิ้นหนึ่งสมบัติชิ้นหนึ่งมีค่าตัวซื้อขายได้คนเป็นทาสส่วนใหญ่เพราะว่ายากจนเลยต้องขายตัวเป็นทาสส่วนไพร่นั้นก็จะหมายถึงสามัญชนเราๆนี่แหละประชาชนปกติที่ไม่ได้อยู่ในฐานะทาสว่าง่ายๆคือดีขึ้นมาหน่อยก็จะมีไพร่หลวงคือไพร่ที่สังกัดวังหลวงหรือพระเจ้าแผ่นดินเขาก็จะถูกเกณฑ์เข้ารับราชการไปทำงานปีละ6 เดือนทำเดือนสลับเดือนกลับมาบ้านบ้างไพร่ส
มคือไพร่ที่พระมหากษัตริย์พระราชทานให้มูลนายหรือขุนนางที่มีตำแหน่งก็แยกไปตามสังกัดแต่ละคนไปแต่ละที่ไปไพร่สมจะทำงานที่ราชสำนักประมาณปีละ1 เดือนส่วนเวลาที่เหลือก็จะรับใช้เจ้าขุนมูลนายไปหรือถ้าไม่อยากรับใช้อยากกลับไปอยู่บ้านก็ส่งเงินแทนตามข้อตกลงแล้วแต่คนไพ่สวยคือไพ่ที่ต้องหาสิ่งตอบแทนสิ่งทดแทนให้ทางราชการในกรณีที่ไม่ได้ไปรับราชการหรือไปทำงานนั่นแหละแต่ไม่ว่าจะไพ่ไหนพอบ้านเมืองมีสงครามปุ๊บทุกประเภทก็จะถูกเกณฑ์ไปรบเหมือนพี่มากถ้าไม่ไปเนี่ยถือว่าผิดอาญาผิดกฎหมายซึ่งถ้าเรามามองพี่มากกับนางนาคแล้วก็น่าจะเป็นระดับไพ่สามัญชนทั่วไปเพราะไม่ได้มีการรับใช้จำกัดการใช้ชีวิตหรือกฎเกณฑ์อะไรในการใช้ชีวิตเหมือนทาสมีเรือนตัวเองอยู่แต่ก็ไม่ได้บอกชัดนะว่าเป็นประเภทไหนซึ่งพอรัชกาลที่4เสด็จสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวร.5เนี่ยก็ตามพระราชบัญญัติขึ้นเมื่อปี2417ให้มีผลย้อนหลังไปถึง2411เรื่องเกี่ยวกับการขาดความเป็นทาสนี่แหละผ่อนปรนลงและพอ2448ก็ออกพรบเลิกทาสแบบ absolutely เลิกทาสจริงจังเลยก็เรียกว่าเป็นพระราชบัญญัติทาสรศ123พศ2448อีกอย่างหนึ่งในเรื่องเนี่ยนางนาคมีการเมนชั่นถึงโรคห่าด้วยที่บอกว่าระบาดยายเอิบติดสมได้2 วันก็ตายชาวบ้านพากันย้ายหนีเพราะกลัวติดห่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันแหละว่าห่าลงมันคือโคเลราหรืออหิวาตกโรคเป็นโรคติดเชื้อในระบบ GI ทางเดินอาหารจากแบคทีเรียชนิดหนึ่งอาการหลักๆก็คือไดอาเรียถ่ายเหลวเป็นน้ำเลยโจกๆบางคนเป็นน้ำขาวขุ่นเหมือนน้ำเซาข้าวแล้วก็จะมีขึ้นไส้อาเจียนติดต่อกันโดยการกินน้ำหรืออาหารที่มีเชื้อโรคปนอยู่คนที่เสียชีวิตเนี่ยมักจะเสียชีวิตจากการขาดน้ำที่ค่อนข้างรุนแรงทุกคนน่าจะเคยได้ยินข่าวกันแล้วว่ามีคนท้องเสียไปโรงพยาบาลไม่ทันเสียชีวิตก่อนบางคนจะชอบพูดติดตลกว่าขี้แตกตายแต่มันไม่ตลกนะมันตายได้จริงๆนะเพราะขาดน้ำเร็วแล้วก็เยอะเพราะฉะนั้นอาการท้องเสียทุกคนอย่านิ่งนอนใจซึ่งไอ้โรคห่าเนี่ยที่ระบาดในสมัยรัชกาลที่3 ถึง 5มีระบาดจริงๆคนตายเยอะมากเขาถึงเรียกว่าห่าลงเพราะสุขอนามัยของชาวบ้านในตอนนั้นยังไม่ได้สะอาดมากพอบวกกับวิถีชีวิตที่อยู่กับแหล่งน้ำซะส่วนใหญ่เชื้อโรคมันอยู่ในน้ำได้นานมากไอ้เชื้อตัวเนี้ยและจริงๆตอนนั้นมีหลายโรคที่ระบาดแต่โรคที่ได้รับการบันทึกว่าฆ่าชีวิตชาวสยามไปมากที่สุดคืออหิวาตกโรคนี่เองมาถึงอีกประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจในแง่การแพทย์สำหรับการเสียชีวิตของแม่นาคอย่างที่เรารู้กันเนาะว่าแม่นาคเนี่ยไม่ว่าจะในหนังเรื่องนี้หรือตามตำนานแล้วเธอเสียชีวิตจากการคลอดลูกเรียกกันว่าตายทั้งกลมคำว่าตายทั้งกลมเนี่ยหมายถึงการตายทั้งหมดตายทั้งแม่ทั้งลูกตายทั้งกลมนะไม่ใช่ตายท้องกลมทั้งกลมมันมาจากคำว่าทั้งปวงมีนิ่งของมันก็คือทั้งหมดนั่นเองการคลอดก่อนเอาง่ายๆมี2 อย่างคลอดปกติ normal labor กับ abnormal คลอดผิดปกติคลอดยากอันคลอดปกติเนี่ยเขาก็จะมีองค์ประกอบที่เขาต้องดูเนาะเช่น GA อายุครรภ์ดู vertex presentation บาไล่ไปส่วนอันคลอดยากเนี่ยจะเป็นการคลอดที่มีภาวะแทรกซ้อนจากการคลอดเกิดขึ้นและโปรเซสจะสิ้นสุดลงที่แม่ต้องได้รับความช่วยเหลือเช่นต้องผ่าคลอดต้องใช้อุปกรณ์ใช้ครีมช่วยใช้แวคคูอัมจุ๊บหัวน้องออกมาอะไรแบบนี้โปรเซสของการคลอดปกติโดยคนทั่วไปแล้วผมขอเล่าสั้นๆง่ายๆเซอร์วิกตรงเนี้ยมีเด็กอยู่นี่ใช่ไหมอยู่ในมดลูกก้อนนี้คือมดลูกตรงนี้คือปากมดลูกถ้าปากมดลูกไม่เปิดประตูไม่เปิดเด็กก็จะผ่านลงมาช่องคลอดแล้วก็คลอดออกมาไม่ได้เพราะฉะนั้นปากมดลูกเปิดสุดปุ๊บน้องก็จะเอาหัวลงเราเรียกว่าเป็น vertex presentation ส่วนนำคือหัวนางก็จะไหลกระดึบมาจากมดลูก uterine contraction มดลูกก็จะบีบตัวน้องก็จะกระดึบเคลื่อนมาเรื่อยๆพอลงมาปุ๊บคนทำคลอดก็จะทำการตัดฝีเพื่อขยายทางออกให้มันกว้างขึ้นออกมาได้ง่ายขึ้นหลายคนอาจจะงงฝีเย็บคืออะไรวะมันคือการตัดตรงมุมล่างสุดของช่องคลอดอะฉันขึ้นรูปได้ไหมเนี่ยก็ประมาณนี้เขาจะมีวิธีตัดอะไรเทคนิคของเขานั่นแหละซึ่งในหนังตอนซีนคลอดลูกที่คลอดไม่ออกสักทีอะยายเอิบก็บอกสงสัยต้องกรีดฝีเย็บซะแล้วคืออันนี้นี่แหละเพื่อเปิดทางให้ช่องมันกว้างขึ้นแต่ในหนังผมไม่แน่ใจว่ายายเอิบใช้สารส้มหรือผลึกเกลือหรือว่าไอ้เม็ดเนี่ยคืออะไรต้องบอกงี้ก่อนส่วนตัวเคยทำคลอดมาแล้วจะบอกว่าฝีเย็บตัดยากมากเนื้อคนมันไม่เหมือนเนื้อหมูนะมันแบบมันยากอะถ้าคนไม่ชินมือแผลไม่สวยแน่นอนครั้งเดียวไม่ขาดขนาดกรรไกรคมๆนะและอันเนี้ยมันอันกระจิตนึงอะผมเลยไม่แน่ใจว่ามันใช้ตัดได้หรอหรือว่ายังไงคือถ้าใครมีความรู้เรื่องการทำคลอดสมัยก่อนเม้นแชร์ก็ได้นะครับกลับมาที่ปัจจุบันพอเราตัดฝีเย็บปุ๊บน้องก็จะไหลมาตามโปรเซสของการคลอดหัวออกมาก่อนแล้วก็ทำคลอดหัวแล้วก็ตามด้วยไหล่ทำคลอดไหล่แล้วก็แขนขาตัวน้องก็จะออกมาอูแวอันนี้คือการคลอดปกติทีนี้แม่นาคแน่นอนว่าเป็น abnormal labor คลอดยากน้องไม่ออกจนแม่นาคเสียชีวิตแต่เป็นแบบไหนอันนี้ผมบอกไม่ได้ฮะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่จะชวนดูในเชิง position ของเด็กน้อยละกันที่ทำให้การคลอดปกติไม่สามารถดำเนินไปได้ต้องได้รับการช่วยเหลืออันแรกคือเด็กอยู่ในท่าก้น
คือน้องเอาตูดลงแบบนี้ปกติต้องเอาหัวลงใช่ไหมต่อมาคือน้องอยู่ในแนว transverse line ขวางหมดลูกแบบนี้เลยแนวนอนอีกอันหนึ่งคือ CPD ย่อมาจาก cephalopelvic disproportion cepphalo คือหัว pelvic ก็อุ้งเชิงกราน proportion ก็คือสัดส่วนเติม dis เข้าไปคือไม่ได้สัดส่วนสรุปแล้ว CPD คือขนาดศีรษะของน้องกับสัดส่วนของอุ้งเชิงกรานมันไม่สัมพันธ์กันทำให้คลอดปกติไม่ได้ออกมาไม่ได้พูดง่ายๆคือหัวน้องโตกว่าช่องที่จะออกเอาให้เห็นภาพง่ายหรือบางทีน้องอาจจะเงยหน้าแหงนหน้านิดนึงบิดองศานิดนึงมันก็อาจจะทำให้หัวใหญ่กว่าอุ้งเชิงกรานได้ก็เลยออกมาไม่ได้และกับแม่นาคสมัยนั้นเนาะก็คิดว่าหมอตำแยคงไม่ได้มีความรู้ถึงขนาดที่จะช่วยเหลือได้ในภาวะเหล่านี้เลยอาจจะทำให้ยูเทอรีนรัปเจอร์มดลูกแตกบีดเยอะเลือดออกเยอะจะเห็นว่าในหนังเนี่ยเลือดหยดแบบติ้งๆเลยพอเลือดออก BP ก็ดรอปความดันตกแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดทีนี้มาในเรื่องของความเชื่อโบราณหนังเรื่องนี้เนี่ยสะท้อนอะไรให้เราได้เห็นบ้างไล่มาตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องที่นางนาคหันไปเห็นแมงมุมเกาะอยู่ที่ผนังบ้านแล้วก็สั่นๆแล้วก็ล่วงลงมาสิ่งนี้คือความเชื่อเรื่องแมงมุมทุ่มอกหรือแมงมุมตีอกในวรรณคดีขุนแผนก็มีการใส่ความเชื่อนี้เข้าไปเหมือนกันสมัยนั้นจะถือเป็นรางบอกเหตุว่ากำลังจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นมีการพลัดพรากความตายกำลังจะเกิดขึ้นคือตามตำราความเชื่อแล้วเขาจะบอกเลยว่าแมงมุมที่ทำแบบนี้และเป็นรางร้ายเนี่ยจะเป็นแมงมุมตัวใหญ่ขายาวแบบในหนังเลยแต่ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วอันนี้อ้างอิงจากบทความวิชาการของออกฟอร์ดในนามของ International Society for Behavioral Ecology เขาบอกไว้ว่ามันเป็นการไวเบรตคือสร้างแรงสั่นสะเทือนด้วยออร์แกนอวัยวะภายในตัวสั้นๆคือเขาไม่ได้เอาอกกระแทกผนังแต่จะเอาขาขยับไปมาเคาะจนเกิดเสียงเกิดแรงสั่นสะเทือนและมันดังมากนะเอาจริงๆทุกคนลองฟังดูอันนี้ผมลองหาดูเป็นฟุตเทจซึ่งในคลิปนี้เขาคงจ่อไมค์ใกล้ๆแต่สมัยนั้นเนาะตอนดึกผมว่ามันคงเงียบมากและบ้านทำจากไม้อีกมันก็คงดังมากจนคนได้ยินพอหันไปเห็นแมงมุมขยับไปมาแปลกๆก็อาจจะนึกว่ากำลังตีอกตัวเองเกิดเป็นความเชื่อนี้ขึ้นมาคือตามหลักแล้วมันเป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่เขาเรียกกันว่า mating dance เป็นการเต้นรำของนางเพื่อส่งสัญญาณแล้วก็จับคู่ผสมพันธุ์อันนี้เท่าที่ผมแกะได้คร่าวๆคือศัพท์เฉพาะเยอะมากฉันอ่านแล้วฉันก็งงนิดนึงซึ่งถ้าใครมีความรู้เรื่องแมงมุมคอมเมนต์เสริมมาได้นะครับต่อมาคือความเชื่อเรื่องนกแสกที่เราเห็นในซีนนี้ที่แม่นาคคลอดลูกมีนกแสกมาเกาะแล้วก็มองซีนที่นาคส่องกระจกอยู่ตอนเป็นผีไปแล้วก็มีนกแสกเกาะอยู่ที่บ้านตามความเชื่อไทยแล้วจะเชื่อว่าเป็นนกแห่งความตายถ้านกแสกมาเกาะที่บ้านใครเมื่อไหร่แสดงว่าบ้านนั้นกำลังจะมีคนตายยิ่งกลางคืนหน้าขาวๆเกาะอยู่ในที่มืดๆคนสมัยนั้นเห็นคงกลัวในหนังสือหลักเมืองกรุงรัตนโกสินทร์นกแสกจะเกี่ยวข้องกับพระการคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลหลักเมืองกรุงเทพมาตั้งแต่สมัยร.1เป็นเทพบริวารของพยมการคำนี้แปลว่าความมืดซึ่งพระการจะเป็นคนที่นำดวงวิญญาณไปยมโลกแล้วก็จะมีนกแสกเป็นบริวารอันนี้ความเชื่อแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ความเชื่อแหละน้องไม่ได้ทำอะไรให้ใครตายเลยเมื่อก่อนพอคนเห็นจะมีบางคนไล่บ้างทำลายบ้างแต่สมัยนี้ผมคิดว่าคงไม่มีใครทำอย่างนั้นแล้วมั้งนางน่ารักจะตายแกดูสรุปแล้วเป็นความเชื่อเนาะอย่าไปทำน้องเลยสงสารมันจะมีอีกตำนานหนึ่งคือตำนานสี่แยกมหานาคเขตดุสิตณปัจจุบันนี่แหละมันมีเรื่องเล่าว่าแม่นาคอาละวาดหนักมากตอนนั้นก็เลยขยายร่างใหญ่โตมากจนล้นคลองพระโขนงเข้ามาถึงในเมืองชาวบ้านก็เลยเรียกบริเวณนั้นว่ามหานาคก็เป็นเรื่องเล่าแหละซึ่งมันออกจะฟังดู Avenger Endgame ไปสักนิดนึงอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนละกันทีนี้มาถึงพิธีศพของแม่นาคในหนังเนี่ยถอดแบบดั้งเดิมมาเป๊ะมากเริ่มตั้งแต่การปิดตาเราจะเห็นว่าซีนนี้แม่นาคตายตาไม่หลับสมัยก่อนเวลาคนตายแบบลืมตาเขาจะเชื่อกันว่าคนนั้นวิญญาณจะไม่สงบยังมีห่วงอยู่ยังยึดติดอยู่ก็เลยแก้เคล็ดด้วยการลูบปิดตาเบาๆบางคนก็จะเอาเหรียญมาวางบนเปลือกตาทับเอาไว้แต่ในทางวิทยาศาสตร์แล้วมันเป็นเรื่องปกติที่คนเสียชีวิตจะลืมตาเล่าง่ายๆคือการลืมตาหลับตาเนี่ยมันถูกควบคุมด้วยระบบประสาทเนาะเช่นประสาทสมองนู่นนี่นั่นแต่เวลาคนเราเสียชีวิตเนิร์ฟอิมพัลส์กระแสประสาทพวกนั้นมันจะถูกชัตดาวน์ทันทีทำอะไรไม่ได้ถ้าก่อนเสียคนนั้นลืมตาอยู่ก็จะค้างอยู่แบบนั้นแต่ถ้าหลับตาอยู่ก็จะหลับในมุมวิทยาศาสตร์เนาะพอปิดตาแม่นาคปุ๊บยายเอิบก็เอาม้วนอะไรสักอย่างมาใส่ปากเป็นเหมือนใบไม้ผมคิดว่าน่าจะเป็นหมากตอนเป็นคนปกติสมัยก่อนเคี้ยวหมากกันอยู่แล้วบางคนอาจจะไม่รู้การกินหมากเนี่ยมีองค์ประกอบหลักๆคืออันแรกหมากเราจะใช้เป็นเนื้อของผลหมากสดไอ้ก้อนๆเนี้ยข้างในเนี่ยหน้าตาจะแบบนี้เลยต่อมาคือใบพลูก็เป็นใบไม้แหละใบมักจะใช้แบบใบสดไม่อ่อนไม่แก่เกินบางทีก็ใช้ใบพลูแห้งอย่างสุดท้ายคือองค์ประกอบปูนแดงคือปูนสุกที่ผสมกับผงขมิ้นแล้วก็น้ำมันก็จะกลายเป็นสีแดงบางคนสงสัยว่าปูนสุกคืออะไรวะปูนฉาบบ้านหรือเปล่าจริงๆมันทำมาจากเปลือกหอยแครงคือเขาจะเอาเปลือกไปเผาเอามาผสมน้ำไปเผาแบบจนความร้อนมันทำให้กรอบผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่กี่นาทีกี่ชั่วโมงพอได้ที่ปุ๊บตามเวลาเขาก็จะเอามาผสมน้ำแล้วก็คนเปลือกมันก็จะแตกออกละเอียดกลายเป็นปูนกินหมากถ้าจะเอามาทำเป็นปูนแดงก็ใส่ขมิ้นไปที
ทีนี้คนตายที่เขาเอาใบพลูป้ายปูนแดงแล้วก็ห่อหมากยัดใส่ปากเนี่ยแบบแม่นาคเนี่ยตามความเชื่อแล้วเป็นเสมือนเสบียงด่านสุดท้ายเพื่อให้ดวงวิญญาณได้เดินทางไปอีกภพหนึ่งด้วยความเพลิดเพลินจากการเคี้ยวหมากคือให้ดวงวิญญาณสงบนั่นเองเพราะเขาเชื่อว่าเวลาดวงวิญญาณเดินทางไปอีกภพใช้เวลานานมากในโลกวิญญาณก็เลยให้หมากไปหน่อยเคี้ยวเล่นไปพอยัดหมากใส่ปากยายเอิบก็จะเอาหวีมาหวีผมนางนาคแล้วก็หักทิ้งตามความเชื่อดั้งเดิมคือเขาจะใช้หวีเสนียดมันจะมี2ด้านใช่ไหมด้านแรกจะเอาไว้หวีผมไปข้างหน้าแล้วก็อีกด้านนึงจะหวีผมมาข้างหลังเป็นตัวแทนของผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็คนเป็นที่ยังอยู่คือหลังจากหวีปุ๊บเขาก็จะหักออกไป2ท่อนเพื่อไม่ให้คนเป็นเอาไปใช้ต่อแล้วมันก็เป็นเหมือนกุศโลบายทางธรรมอีกอย่างหนึ่งคือสอนว่าวันหนึ่งก็ต้องพลัดพรากตายจากกันไปเหมือนกับหวีอันนี้นี่แหละที่ถูกหักเป็น2ท่อนอันนี้ตามความเชื่อแต่ในหนังยายเอิบแกไม่ได้หวีแบบที่ผมเล่าแต่แกจะหวีไปทางเดียวแล้วก็หักทิ้งเลยก็อาจจะมองได้ว่าแกไม่อยากให้นางนาคเนี่ยมีอะไรที่เชื่อมโยงกับคนเป็นด้วยความตายทางกลมเชื่อว่าเฮี้ยนแน่ๆอีกอย่างคือยายเอิบแกขโมยแหวนแม่นาคไปก็เลยหวีไปทางเดียวตามที่แกเชื่อจะได้แบบมาหาไม่ได้แล้วก็หักหวีทิ้งเลยต่อมาเขาก็จะเอาด้ายขาวๆมาผูกมัดตามตัวศพเราเรียกว่าการมัดตาสังคือเอาด้ายดิบหรือสายสิญจน์เนี่ยมาผูกมัดศพเป็นเปาะๆเขาจะมัดไว้3ที่แรกคือบ่วงรัดที่คอแล้วก็ยาวมามัดที่มือทั้ง2ข้างพนมอยู่เงี้ยแล้วก็มัดไปแล้วก็ลากยาวมามัดที่ข้อเท้า2ข้างทำไมต้องมัดตาสังอย่างแรกก็เพื่อรักษาสภาพศพสมัยก่อนมันไม่มีการฉีดฟอร์มาลีนอะไรเข้าร่างอยู่แล้วศพก็เปลี่ยนสภาพไปตามขั้นตอนการมัดตาสังเนี่ยเป็นการช่วยจัดระเบียบร่างกายให้มันอยู่แบบท่าอย่างเงี้ยคือถ้าไม่มัดมันก็จะบวมอืดบางทีศพเด้งตามที่เราเคยได้ยินแล้วก็เป็นการเชื่อว่าการมัดตาสังจะป้องกันวิญญาณของผู้วายชนออกมาหลอกหลอนคนอื่นได้พอมัดเสร็จยายเอิบก็เอาดอกบัวใส่มือพร้อมธูป3 ดอกพนมมือไว้แล้วก็กระซิบว่าไปไหว้พระนะอีนาคเอ้ยเป็นการสื่อถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดอกบัวเนี่ยคือความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจเหมือนกับมือที่พนมอยู่มันจะมีอีกมุมมองหนึ่งเช่นผู้ป่วยระยะท้ายๆเวลาที่คนไข้ใกล้จะตายญาติก็จะเอาธูปเอาเทียนดอกไม้มาใส่มือนั่นแหละบางคนก็เปิดบทสวดเนาะเพื่อให้จิตมันระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ง่ายขึ้นให้จิตใจสงบมากขึ้นแต่บางมุมเขาก็จะบอกว่าคนตายไปแล้วอย่างนางนาคเนี่ยเอามายัดใส่มือทีหลังก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพอออกมาจากบ้านจะเห็นนะครับว่ามีคนโปรยอะไรสักอย่างปิดท้ายสิ่งนี้คือข้าวสารหรือข้าวตอกเป็นการขับไล่สิ่งอัปมงคลแล้วก็เป็นกุศโลบายทางธรรมอย่างหนึ่งคือข้าวสารข้าวตอกเนี่ยที่โปรยลงพื้นมันจะไม่งอกขึ้นมาเป็นต้นใหม่ก็เปรียบเสมือนชีวิตคนเราเมื่อตายแล้วจะคืนกลับมาไม่ได้ทีนี้จะเห็นนะครับว่าในเรื่องศพของแม่นาคพอเอาออกมาจากบ้านปุ๊บไปฝังเลยตามความเชื่อแล้วศพตายโหงเขาจะไม่เผาจะไปฝังไว้ที่วัดทันทีไม่มีการสวดใดๆต้องรอผ่านไปประมาณ1 ปีก่อนถึงจะเผาได้ทีนี้ตามตำนานแม่นาคเนี่ยเขาเล่าว่าศพถูกฝังในบริเวณวัดมหาบุตรใต้ต้นตะเคียนคู่ก็ตรงตามความเชื่อเนาะเอาไปฝังที่วัดเลยแล้วก็ใช้ต้นตะเคียนคู่ใช้อิทธิฤทธิ์ของนางตะเคียนเนี่ยมาช่วยข่มความแรงความเฮี้ยนของแม่นาคอีกทีนึงก็เป็นสิ่งที่เล่าต่อๆกันมาทีนี้มาถึงคำถามสำคัญสรุปแล้วแม่นาคนั้นมีอยู่จริงไหมเรื่องราวของแม่นาคนั้นเป็นเรื่องจริงไหมผมต้องตอบชัดๆตรงนี้เลยว่าเป็นเรื่องเล่าตำนานต่างๆที่เราได้ยินกันมาเกือบ200 ปีนั้นเรื่องของผู้หญิงที่ตายจากการคลอดลูกแล้วก็รอผัวกลับมาจนหลอกหลอนผู้คนไปทั่วบางพระโขนงสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีหลักฐานอะไรชัดเจนและไม่สามารถพิสูจน์ได้ถ้าอิงตามนี้ก็คือเรื่องของแม่นาคไม่ใช่เรื่องจริงมันเหมือนเป็นตำนานเมืองเป็นเรื่องเล่าที่ถูกเล่าต่อกันมาตั้งแต่เมื่อเกือบ200 ปีก่อนและปรากฏว่าเรื่องเล่านี้มันดังไปแทบจะทั่วประเทศณตอนนั้นนะครับจนณตอนนี้ก็ยังไม่มีใครฟันธงได้ว่าสิ่งที่เราได้ยินกันมาเป็นเรื่องจริงหรือไม่แม่นาคมีตัวตนจริงหรือเปล่าผมขอเริ่มจากหลักฐานก่อนที่เป็นเอกสารที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับแม่นาคถ้ายึดตามนี้ก็ต้องบอกว่าแม่นาคมีตัวตนอยู่จริงแต่เรื่องราวนั้นเป็นหนังคนละม้วนกับที่เราได้ยินกันมาเลยอ้างอิงจากบันทึกในหนังสือสยามประเภทเมื่อปี2442มีการกล่าวถึงปีศาจนางนาคพระโขนงเขียนโดยนายกุหลาบนักหนังสือพิมพ์เก่าที่เกิดในสมัยรัชกาลที่3เขียนไว้ประมาณหน้า2 หน้าว่าแม่นาคเนี่ยเขาจะเรียกอำแดงนาคเป็นการใช้เรียกผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมีสามีแล้วถ้าผู้หญิงปกติเขาก็เรียกอีเนาะแต่พอมีสามีปุ๊บเขาจะเรียกอำแดงนาคเนี่ยเป็นลูกของนายอำเภอบ้านอยู่แถวปากคลองพระโขนงปรากฏว่าวันหนึ่งคลอดลูกแล้วก็ตายมีสามีชื่อนายชุ่มไม่ได้ชื่อพี่มากชื่อนายชุ่มซึ่งเขามีลูกด้วยกันหลายคนแล้วทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายพอแม่นาคตายไปปุ๊บก็เอาไปฝังที่วัดมหาบุตรปรากฏว่าลูกๆเนี่ยไม่อยากให้พ่อมีเมียใหม่ก็เลยสร้างเรื่องขึ้นมาแต่งตัวเป็นผีแม่หลอกชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาสร้างเหตุการณ์ต่างๆอันนี้เป็นสตอรี่ที่บันทึกจากนายกุหลาบซึ่งนายกุหลาบเนี่ยได้ยินมาจากพระศรีสมโพธิผู้สร้างวัดมหาบุตรที่ตอนนั้นไปเล่าเรื่องนี้ถวายสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสอยู่ที่วัดโพตอนนั้นนายกุหลาบไปบวชอยู่วันนี้พอดีก็เลยนั่งฟังด้วยแล้วก็ได้บันทึกเรื่องนี้มาคือถ้าเรายึดตามหลักฐานการบันทึกก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือที่สุดซึ่งสมมุติฐานได้ว่าแม่นาคมีตัวตนอยู่จริงแต่ไม่ได้เป็นเรื่องราวตามที่เรารับรู้กันจนถึงณตอนนี้สมัยนั้นมันก็จะมีการลือเล่ากันปากต่อปากมี
มีการเขียนถึงมีการปรับเป็นบทละครการแสดงต่างๆจนคนรู้จักกันทั่วประเทศขนาดกษัตริย์ยังรู้จักเลยแม่นาคเนี่ยส่วนสามีแม่นาคตามบันทึกชื่อนายชุ่มในบทประพันธ์อื่นๆก็ใช้ชื่อไม่เหมือนกันอีกแต่ชื่อที่ทุกคนรู้จักกันมากที่สุดคือพี่มากก็มาจากบทประพันธ์ในรูปแบบการแสดงครั้งแรกเมื่อปี 2454 ในชื่ออีนาคพระโขนงที่ผมบอกในตอนต้นคลิปนั่นแหละคือยุคนั้นการแสดงนี้ดังมากคนก็เลยรู้จักตำนานแม่นาคแล้วก็เรียกติดปากกันมาว่าพี่มากส่วนเรื่องเล่าของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยที่เป็นคนปราบแม่นาคและเอาส่วนของกะโหลกหน้าผากมาทำเป็นปั้นเหน่งต้องบอกอย่างนี้ว่าหลักฐานเชิงประจักษ์ไม่มีอะไรมายืนยันได้เลยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงไม่มีอะไรมายืนยันได้ว่าปั้นเหน่งแม่นาคมีจริงหรือเปล่ามีเพียงการบันทึกที่ได้จากคำบอกเล่าเท่านั้นก็เป็นเรื่องที่เราได้ยินกันนี่แหละว่าสมเด็จมาปราบแม่นาคแล้วก็มีเรื่องปั้นเหน่งอะไรพวกนี้คือจากที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ยผมรู้สึกว่าแม่นาคนั้นก็น่าจะมีตัวตนอยู่จริงมีสตอรี่จริงๆไม่งั้นมันจะไม่มีสารตั้งต้นที่กลายมาเป็นตำนานเรื่องเล่าที่เราได้ยินกันจนทุกวันนี้อย่างที่บอกเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องเหมือนที่นายกุหลาบบันทึกเอาไว้ไม่ได้มีตำนานผีหลอกวิญญาณหลอนอะไรเอาอย่างนี้แล้วศาลย่านาคที่วัดมหาบุตรล่ะเอาจริงๆจากที่ผมฟังมาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยืนยันแบบหลักฐานเชิงประจักษ์เหมือนกันที่แบบพิสูจน์ได้เลยว่านี่คือแม่นาคจริงๆใครอยากฟังเรื่องราวการปั้นหุ่นย่านาคเนี่ยไปดูได้ที่คลิปของพี่หนุ่มคงกระพันคือเขาได้สัมภาษณ์ลุงพวนคนปั้นหุ่นย่านาคมาแต่ตอนนี้ลุงพวนเสียไปละคลิปนี้ไปดูกันได้คำถามคือแล้วทำไมเรื่องราวของแม่นาคถึงมีอิทธิพลต่อความเชื่อแล้วก็วิถีชีวิตของคนไทยมากขนาดนี้และทำไมถึงอยู่มายาวนานถึงปัจจุบันผมมองว่าสิ่งแรกคือความทุกข์สิ่งที่แม่นาคประสบตามตำนานเรื่องเล่าเหล่านั้นเป็นอะไรที่น่าสงสารน่าเห็นใจและมนุษย์ทุกคนก็น่าจะมีจุดร่วมที่คล้ายกันคือการจากลาโดยที่ไม่ได้ลากันสักคำมันจะมีคำหนึ่งคือ universal suffering ในทางพุทธศาสนาจะคือทุกข์อริยสัจหมายถึงความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ความประจวบด้วยสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ความพัดพลากจากสิ่งที่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ซึ่งนี่คือทุกอย่างที่แม่นาคเจอมาและเราทุกคนก็ประสบสิ่งเหล่านี้ด้วยกันทั้งสิ้นจะว่าง่ายๆคือเรื่องเล่าของแม่นาคเนี่ยมันมีความเป็นมนุษย์ที่ทุกคนสัมผัสได้นอกจากตำนานที่เล่ากันมาแล้วอีกสิ่งที่กระพือความขลังของย่านาคไปทั่วประเทศผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะสื่อไม่ว่าจะเริ่มจากบทประพันธ์ละครร้องวรรณกรรมละครวิทยุละครโทรทัศน์ภาพยนตร์จนตอนนี้ก็ยังมีสื่อที่เกี่ยวกับแม่นาคอยู่จากเรื่องเล่าแค่ชุมชนหนึ่งกลายเป็นที่ติดหูติดตาคุ้นปากคุ้นใจกันมากขึ้นกลายมาเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นพอศาลถูกสร้างที่วัดมหาบุตรยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยว่าเฮ้ยย่านาคมีจริงว่ะแล้วก็กลายมาเป็นที่พึ่งทางใจที่คอยเยียวยาผู้คนที่มีบาดแผลบางอย่างเอาจริงๆจนถึงตอนนี้ผมเองก็หาข้อสรุปไม่ได้หรอกว่าเรื่องราวของแม่นาคพระโขนงเป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหนย่านาคมีตัวตนจริงหรือเปล่าแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตำนานนี้ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยไปแล้วเรียบร้อยและได้แทรกซึมเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆในแง่ความเชื่อจนมีอิทธิพลมากมายกับผู้คนเป็นที่พึ่งยามทุกข์เป็นกำลังใจให้ใครสักคนได้ก้าวต่อไปผมเองก่อนทำเรื่องนี้ก็ไปไหว้ย่านาคมาเหมือนกันส่วนตัวมองว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะแต่ก็อย่าเยอะไปจนถึงขั้นงมงายถ้าไปไหว้แล้วสบายใจกลับมาเหมือนไปหาญาติผู้ใหญ่รู้สึกดีขึ้นที่ได้ไปหาก็ทำไปเถอะผมว่าสุดท้ายแล้วแม่นาคจะเป็นอำแดงนาคที่ตายทั้งกลมจนลูกๆพากันกุเรื่องผีหลอกขึ้นมาหรือจะเป็นวิญญาณรักอมตะแห่งบางพระโขนงมันก็อาจจะไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่ย่านาคได้มอบให้กับสังคมต่อคนที่เชื่อด้วยใจบริสุทธิ์ในอีกมุมนึงแม่นาคหรือย่านาคเนี่ยก็เป็นเสมือนพื้นที่เล็กๆให้คนตัวเล็กๆอย่างเราได้มาต่อรองกับโชคชะตาเป็นเหมือนแสงเล็กๆที่มอบความหวังให้ผู้คนได้แล้วก็เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงความรักที่มั่นคงจนก้าวข้ามผ่านแม้กระทั่งความตายผมว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้แม่นาคยังคงมีชีวิตอยู่จนณปัจจุบันนี่เป็นไงจบคมไหมคมกลิบ ก็จบไปแล้วสำหรับวิเคราะห์เจาะลึกนางนาค2542เอาจริงๆถ้าเจาะอีกมันจะมีรายละเอียดยิบย่อยอีกที่แตกออกมาได้ให้เราได้ศึกษาซึ่งนี่ก็คือบางส่วนที่แม่นาคพระโขนงสามารถให้เราได้อย่างที่ผมบอกนะผมชอบเวอร์ชันนี้มากอีก2เวอร์ชันก็คือพี่มากกับแดงพระโขนงเป็น3เรื่องที่ชอบที่สุดและให้อารมณ์ที่ค่อนข้างต่างกันถ้าถามว่าส่วนตัวผมเชื่อไหมว่าย่านาคมีจริงสารภาพเลยว่าตอนแรก 0% ไม่เชื่อเลยแล้วก็จะมีความคิดที่ว่าอันนี้ขอโทษคนที่เชื่อไว้ก่อนตอนนั้นคิดว่าก็ผีอ่ะไปไหว้ผีทำไมคิดแบบนั้นแต่ตอนนี้50-50ละที่บอกว่า50-50เพราะว่ามีเหตุการณ์หนึ่งเคยเกิดขึ้นกับตัวเองขอเล่าหน่อยละกันตอนแรกก็จะไม่เล่าคือสักเมื่อ 5-6 ปีก่อนพ่อผมป่วยเป็นโรคหนึ่งการรักษาคือต้องผ่าตัดคือนอนซมเลยแต่ตอนนั้นเราเป็นพยาบาลเนาะเรารู้แหละว่ามันรอได้และด้วยบริบทของสิทธิ์การรักษาต้องรอคิวนานมากแต่ด้วยตัวโรคตรวจทุกอย่างแล้วรอได้แหละร่างกายไม่ได้อะไรแต่ใจพ่อไม่สู้มันเลยไปถ่วงร่างกายด้วยคือแบบสภาพพ่อใช้เหมือนป่วยแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยสรุปคือทำอะไรไม่ได้อะต้องรออย่างเดียวมันมีหลาย
ปัจจัยมากขอเล่าสั้นๆแล้วกันแต่มันมีวันหนึ่งด้วยความที่ถึงเรารู้อยู่แก่ใจว่าโปรเกรสของโลกมันเป็นยังไงรอได้ยังไงแต่ก็ไม่อยากเห็นพ่อเป็นแบบนี้ไงก็เลยขอในใจหมดหนทางแล้วขอใครก็ไม่รู้ขอไปเรื่อยอารมณ์แบบพูดไปเรื่อยขอให้พ่อหายนะอย่างนั้นอย่างนี้ฉันขอใครก็ไม่รู้พอไม่กี่วันปรากฏว่าพ่อได้มารักษาที่โรงพยาบาลที่ผมทำงานอยู่ทุกอย่างโฟลว์มากผ่านไปได้ด้วยดีมาถึงแอดมิดผ่าเลยจบในช่วงนั้นก็มีวันหนึ่งพอหลังจากผ่าได้ประมาณจำไม่ได้ว่ากี่วันแต่ไม่นานมีวันหนึ่งผมฝันเห็นผู้หญิงคนนึงมานั่งอยู่ในห้องนอนนั่งอยู่กับผมนั่นแหละตอนนั้นอยู่ห้องคนเดียวในฝันเนี่ยพยายามลืมตามองแต่มองยังไงก็มองไม่เห็นหน้าเห็นแค่ช่วงอกไปจนถึงช่วงล่างก็เห็นว่าเป็นชุดผู้หญิงโบราณนั่นแหละมานั่งข้างๆจำไม่ได้ว่าใส่สบายหรือใส่ยังไงแต่เป็นชุดโบราณแล้วก็มีเสียงเพลงกล่อมลูกดังอยู่ในห้องตอนนั้นไม่ได้มีเสียงพูดอะไรเลยนะในฝันเนี่ยและอย่างที่บอกผมไม่เคยเชื่อเรื่องแม่นาคเลยแต่ในใจขณะฝันตอนนั้นมันรู้ได้เองว่าเนี่ยคือแม่นาคมันมีคำผุดขึ้นมาว่าย่านาคฉันคือย่านาคประมาณนั้นสักพักผมก็ตื่นเรื่องราวก็ผ่านไปไม่ได้คิดอะไรต่อฉันก็ใช้ชีวิตไปก็คิดว่าฉันคงคิดมากไปเองอะไรเงี้ยปรากฏว่าอีกประมาณ 4-5 เดือนมั้งผมลาออกจากพยาบาลลาออกจากโรงพยาบาลต้องไปทำงานอีกที่นึงแล้วก็ต้องย้ายที่อยู่ไปด้วยไปอยู่คอนโดนึงแถวอ่อนนุชทุกคนเชื่อไหมผมก็ไปอยู่ได้ประมาณเดือน2 เดือนแหละสักพักเพิ่งสังเกตคือตอนเช้าเนี่ยฉันจะต้องมานั่งวินที่อยู่ตรงข้ามคอนโดเพื่อไปที่ทำงานเป็นเดือนแล้วกูเพิ่งมาสังเกตวัดอะไรวะอยู่ตรงข้ามคอนโดฉันพอมองป้ายวัดก็คือวัดมหาบุตรตอนแรกยังไม่รู้ไงก็ทำไมชื่อคุ้นๆวะลองเดินเข้าไปดูหน่อยดิเท่านั้นแหละศาลย่านาคตั้งอยู่ก็เลยนึกถึงเรื่องพ่อเรื่องฝันแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวกันไหมผมก็พิสูจน์ไม่ได้ตอบไม่ได้เหมือนกันแต่มันก็เป็นความบังเอิญที่แบบบังเอิญเกินวันนั้นฉันก็ไหว้อะไรไปแต่ก็ไม่เคยฝันเห็นอะไรแบบนี้อีกแล้วซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นละย้ายออกมาละคือมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่แบบปาฏิหาริย์ชัดเจนหรอกแต่พอมาคิดดูมันก็ดูจะเชื่อมโยงกันแล้วก็เป็นเรื่องบังเอิญที่แปลกๆอยู่เหมือนกันหรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้ผมเลยไม่รู้ไงความเชื่อก็เลยอยู่มาที่50-50ครึ่งผมฟันธงไม่ได้มันก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้เนาะ ฝอยยาวแล้วฉันก็ถ้าใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับย่านาคที่แบบแปลกๆอะไรเงี้ยมาเม้นแชร์กันได้ผมอยากอ่าน ผมชอบอ่านและก่อนจากการคลิปนี้อย่าลืมนะช่องมีเมมเบอร์แล้วใครอยากหนุนค่าหนมช่องสมัครเมมเบอร์ได้เลยหรือว่าจิ้มคำว่าตังหรือโดเนทผ่านลิงก์ในเม้นต์ปักหมุดได้เลยนะครับแต่แค่ทุกคนเข้ามาดูมาไลค์มาคอมเมนต์คุยกันเนี่ยก็ถือเป็นการสนับสนุนช่องแล้วขอบคุณทุกคนมากๆและสำหรับ Movie in Detail ครั้งต่อไปอยากให้ผมมาวิเคราะห์เจาะลึกภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันไว้นะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายแม่ปรึกษาหน่อยสิโฉนดที่ดินตรงนี้เนี่ยรวมบ้านแล้วก็สวนทุเรียนไว้ด้วยใช่ไหม